อยากจะใส่เอฟเฟกต์แบบนี้หรือแบบนี้หรือมีอัปเดตใหม่ในแอป CapCut ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้เรายังอยู่กับแอปพลิเคชัน CapCut นะครับวันนี้ผมมาอัปเดตเอฟเฟกต์ใหม่ใน CapCut ครับซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถที่จะใส่ในส่วนของอารมณ์หลากหลายให้ร่วมกันกับคลิปไม่ว่าจะเป็นดีใจเสียใจตกใจหัวเราะอะไรประมาณนี้ครับหรืออาจจะเป็นมุกแป๊กก็มีให้เลือกด้วยนะครับจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยครับครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับแล้วก็ไปสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับเลือกคลิปวิดีโออันไหนก็ได้ที่เพื่อนๆต้องการใช้นะครับแล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยครับจะได้มาลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งวิธีการใส่เอฟเฟกต์ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆเลื่อนไปหาไอคอนที่มีคำว่าเอฟเฟกต์ที่เป็นรูปดาวนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์ที่มาอัปเดตใหม่ใน CapCut นะครับมีชื่อว่านะครับเลื่อนไปตรงนี้ครับข้างบนจะเป็นคำว่า Variety นะครับก็มันก็มีรูปแบบที่เยอะเลยนะครับตั้งแต่ลองดูครับอันที่1นะครับหัวล้อนะครับอันนี้ก็เยอะเลยนะครับเครื่องหมายคำถามเฮ้ยประมาณนี้นะครับหรือจะมีแสงโผล่ขึ้นมาว้าวประมาณนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบสูตรคณิตศาสตร์อะไรเงี้ยโผล่ขึ้นมาเวลาเรากำลังคิดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบแตกหักฟลุปอ้อยตกใจนะครับก็มีประมาณนี้ประมาณว่าต่อสู้มีมุกแป๊กกาบินผ่านอะไรประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่าคำเตือนไม่นะครับก็ประมาณนี้นะครับถัดมานะครับก็จะแบบเหมือนทำอะไรผิดเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับพายุพัดเอาใบไม้โผล่เข้ามานะครับต่อมาก็จะเป็นเหมือนกับอะไรของเขาเนี่ยนอนเซนส์นะครับแล้วก็จะมีแบบผลไม้หล่นขึ้นมาหล่นลงมาก็เป็นรูปเลมอนนั่นเองนะครับต่อมาก็จะแบบ time stop จึ๊บก็จะเป็นขาวดำประมาณนี้นะครับต่อมาก็เป็นดิสทอร์ตนะครับอันนี้ก็จะแบบเหมือนคลื่นน้ำนั่นเองนะครับต่อมาก็จะแบบยิงปืนใส่ตึ้งอะไรแบบนี้เหมือนลักษณะของเกมกดนะครับถัดมาก็จะแบบเหมือนกับลงละครเล็กๆครับเปิดม่านเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เนาะอันนี้นะครับหลายๆคนก็เอาไปใช้นะครับก็จะเป็นแบบเหมือนตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแบบแนวตั้งแนวนอนนะครับแล้วก็แบบ energy แบบพุกพ่านไปหมดนะครับวิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็กดเลือกนะครับเสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับอยากจะให้แสดงนานหรือว่าแสดงแป๊บหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการดึงตรงนี้นะครับถ้าอยากจะให้มันแสดงนานเราก็ดึงออกนะครับหรือว่าอยากจะให้แสดงแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ดึงเข้ามาหานะครับถ้าไม่ถนัดดึงเราก็สามารถที่จะไปตัดแยกได้เหมือนกับการตัดคลิปนั่นเองนะครับสมมุติคุณเอาแบบนี้เนาะประมาณนี้นะครับก็เป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาใน CapCut นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปเพิ่มเสริมเติมแต่งในคลิปของเพื่อนๆให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นได้นั่นเองครับหวังว่าการอัปเดตนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ